กฎในการเป็นยามที่สวนสนุกตอนกลางคืน ฉันรับงานรักษาความปลอดภัยกลางคืนที่สวนสนุกแบบฉุกละหุก มันเป็นตำแหน่งงานในช่วงนอกฤดู ซึ่งมีระยะเวลาทำงานเพียงแค่ผ่านช่วงฤดูหนาว ในขณะที่สวนสนุกกำลังปรับปรุงเพื่อซ่อมแซมอุปกรณ์ ที่นี่ไม่มีอะไรหรูหรา แต่เงินเดือนก็ไม่ยากสำหรับงานที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แถมฉันยังชอบงานกลางคืนเวลาที่เงียบสงบ สวนสนุกแห่งนี้เปิดมาหลายทศวรรษ ตั้งอยู่ที่ขอบเมืองใกล้กับทะเลสาบเล็กๆ มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาในฤดูร้อน แต่กลับเงียบเหงาเหมือนเมืองผีในฤดูหนาว เครื่องเล่นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะกลับหยุดนิ่งอยู่อย่างเงียบๆ สีสันที่เคยสดใสกลับหมองลงในแสงจันทร์ ทั้งหมดนี้ให้ความรู้สึกที่น่าขนลุก แต่ก็มีความงามแปลกๆในยามค่ำคืน ในคืนแรกของฉันได้พบกับคุณเดวิดสัน ผู้จัดการสวนสนุกเขาเป็นชายสูงวัยน่าจะประมาณ 60 กลางๆ มีผมที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทา และหน้าตาที่ดูเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ขณะเขาพาฉันเดินไปทั่วสวนสนุกที่ไม่มีคน พร้อมกับบอกเส้นทางและจุดสำคัญ เขาพูดด้วยเสียงต่ำๆว่า ฟังนะ มีบางสิ่งที่เธอต้องจำเอาไว้ในช่วงเวลาทำงานที่นี่สวนสนุกที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น บางส่วนก็ไม่ค่อยดี แค่ทำตามกฎ เดี๋ยวเธอก็โอเค ฉันหัวเราะและมองข้ามมันไป กฎ แบบไม่ขึ้นชิงช้าสวรรค์คนเดียวหรือระวังไม่ให้ตัวตลกหนีไปงั้นหรอ ยื่นกระดาษชิ้นเล็กๆที่เก่ามากมาให้ฉันซึ่งพับและยับเหมือนมันถูกเปิดและพับซ้ำๆหลายร้อยครั้ง ข้างบนเขียนด้วยหมึกจางๆว่ากฎรักษาความปลอดภัยกลางคืนด้านล่างเป็นลายมือที่เก่าแก่ที่เขียนไว้เป็นกฎต่างๆ กฎรักษาความปลอดภัยสวนสนุกตอนกลางคืน ข้อที่ 1 ห้ามมองตรงๆที่เครื่องเล่นม้าหมุนในระหว่างเวลาตี 1 ถึงตี 3 ข้อที่ 2 ถ้าคุณได้ยินเพลงของงานคาร์นิวัล ให้ตามเสียงนั้นไปตรงทางเข้าจนกว่าเสียงจะหยุดลง ข้อที่ 3 ห้ามเข้าบ้านผีสิงคนเดียว ข้อที่ 4 ถ้ามีคนที่แต่งตัวเป็นตัวตลกโบกมือให้คุณ ให้หันหลังและเดินจากไป รายการกฎเหล่านี้ดูไม่สมเหตุสมผล และฉันหัวเราะออกมาอีกครั้ง คิดว่าเขาจะบอกว่าเป็นแค่เรื่องล้อเล่น แต่เมื่อฉันเงยหน้าขึ้นไปพบว่าหน้าของเดวิดสันดูเครียดเขาจ้องตาฉัน และในช่วงขณะหนึ่ง ฉันรู้สึกเหมือนเห็นแววของอะไรบางอย่าง ความกังวล ความกลัว ห้าม เขาพูดด้วยเสียงต่ำ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามทำผิดกฎ ฉันยับไหล่รู้สึกถึงความไม่สบายใจ แปลกๆที่เกิดขึ้นในท้องของฉัน แต่ก็พยักหน้า ได้เลย ถ้ามันช่วยให้ผีหายไปฉันก็ทำ เดวิดสันจากไปด้วยการจับมือแน่น และเตือนฉันอีกครั้ง ให้ตรวจสอบรายการกฎทุกครั้งที่รู้สึกไม่สบายใจ ฉันมองเขาเดินจากไปร่างของเขาหายไปในความมืดที่อยู่นอกประตูสวนสนุก แล้วหันกลับไปมองกระดาษในมือของฉัน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ฉันเดินไปตามทางที่ว่างเปล่า เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงกรวดที่ขยี้ใต้เท้า และเสียงหอนของเครื่องเล่นเก่าที่แกว่งไปมาในลม เมื่อถึงเวลาประมาณเที่ยงคืน ฉันพบว่าตัวเองยืนอยู่ใกล้กับเครื่องเล่นม้าหมุนอีกครั้ง ฉันหยุดและมองไปที่นาฬิกาบนโทรศัพท์ เที่ยงคืน 15 นาที กฎบอกว่าไม่ให้มองมันหลังตี 1 และฉันไม่มีปัญหากับการทำตามกฎนั้น ฉันตัดสินใจเดินต่อไปโดยอยู่ใกล้กับขอบสวนสนุกที่ป่าล้อมรอบรั้ว มันทำให้ความคิดของฉันเริ่มล่องลอยไปไกล ถูกดึงดูดไปที่ความแปลกประหลาดของที่แห่งนี้ เครื่องเล่นที่เก่าแก่โปสเตอร์ที่จางหาย ความรู้สึกของสวนสนุกที่แทบจะหยุดเวลาเหมือนกับว่ามันรอคอยอะไรบางอย่าง ราวกับมันเก็บความทรงจำไว้และไม่ยอมให้จางหายไป
ขณะที่ฉันทำการตรวจตราต่อไปฉันเหลือบเห็นรูปปั้นตัวตลกที่กระจายอยู่ทั่วสวนสนุกพวกมันเป็นของเก่าจากยุคแรกของสวนสนุกสวมชุดที่ฉูดฉาดและเก่าโบราณยืนท่าที่ยิ้มแย้มตลอดเวลาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพวกมันทำให้รู้สึกไม่สบายใจรอยยิ้มที่ถูกทาสีเหมือนกว้างเกินไปและกฎข้อสุดท้ายที่ว่าถ้ามีใครแต่งตัวเป็นตัวตลกโบกมือให้คุณให้หันหลังและเดินจากไปมันดูไร้สาระใครจะมาแต่งตัวเป็นตัวตลกที่นี่ในเวลานี้ล่ะฉันสายหัวมันก็แค่ความเชื่อโชคลางของยามคนเก่าที่ทิ้งไว้เพื่อหลอกขวัญคนใหม่ฉันพูดกับตัวเองแบบนั้นในขณะที่เดินกลับไปที่ทางเข้าขณะที่ยืนฟังความเงียบฉันได้ยินเสียงเบาๆลอยมาเสียงดนตรีคาร์นิวัลจากที่ไกลๆฉันดึงกระดาษกดออกจากกระเป๋าคลี่มันออกด้วยนิ้วที่สั่นมือสั่นๆของฉันหยิบกฎข้อที่2ขึ้นมาถ้าคุณได้ยินเพลงคาร์นิวัลให้ตามเสียงไปที่ทางเข้าและรอจนกว่าจะหยุดเพลงเริ่มดังขึ้นชัดเจนขึ้นเติมเต็มอากาศด้วยทำนองที่ทั้งสดใสและน่ากลัวฉันบังคับตัวเองให้เดินตามทางไปที่ทางเข้าฉันก้าวเท้าอย่างรวดเร็วและไม่เป็นจังหวะเพลงยังคงดังไปเรื่อยๆก้องไปทั่วสวนสนุกที่ว่างเปล่าทำนองที่หลอกหลอนเหมือนล้อมรอบฉันดึงดูดให้เดินไปข้างหน้าเมื่อฉันไปถึงทางเข้าฉันหยุดมองไปรอบๆขณะที่เพลงยังคงเล่นอยู่เบาๆหัวใจฉันเต้นเร็วขึ้นจนในที่สุดเพลงก็ค่อยๆหายไปทิ้งให้เหลือแต่ความเงียบฉันถอนหายใจมองลงไปที่รายการในมือกฎเหล่านั้นดูเหมือนจะไร้สาระในตอนแรกเป็นแค่เรื่องตลกที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจแต่ตอนนี้เมื่อยืนอยู่คนเดียวในความมืดฉันไม่แน่ใจแล้วมีบางอย่างในสวนสนุกเหมือนมันเริ่มมีชีวิตมันรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่เวลาที่เหลือในคืนนี้ผ่านไปอย่างไม่มีเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันยังรู้สึกเหมือนสวนสนุกกำลังมองดูฉันจนถึงเช้าตรู่ฉันเกือบจะหลอกตัวเองว่าทั้งหมดมันแค่ความตึงเครียดในหัวเล่นตลกกับฉันแต่ในเช้าวันนั้นขณะที่นอนอยู่บนเตียงเสียงดนตรีคาร์นิวัลยังคงก้องอยู่ในหัวเป็นทำนองที่ไม่สามารถลืมได้แม้ว่าจะอยากลืมมันเสียงนั้นยังคงหมุนวนอยู่ในหัวขณะที่ฉันหลับตาลงที่2ฉันกลับมาที่สวนสนุกอีกครั้งรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยฉันบอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรเสียงดนตรีนั้นคงมาจากลำโพงที่ลืมปิดหรือระบบอัตโนมัติที่เปิดขึ้นมาโดยบังเอิญฉันพูดซ้ำกับตัวเองแบบนั้นในขณะที่ทำการตรวจตรารอบสวนสนุกเก็บรายการกดไว้ในกระเป๋ากางเกงนิ้วมือสัมผัสกระดาษเก่าทุกครั้งเหมือนมันสามารถปกป้องฉันได้ฉันเคยคิดจะเมินกฎพวกนี้แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเพลงนั้นยับยั้งไม่ให้ฉันทำเมื่อถึงเวลาตี 1ฉันได้ยินเสียงเบาๆคล้ายกับเกียร์ที่เริ่มหมุนหัวใจของฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะและฉันเหลือบมองกลับไปคิดว่าคงเห็นเครื่องเล่นม้าหมุนเริ่มหมุนขึ้นมาเองแต่เจ้าม้ากลับยืนอยู่อย่างเงียบๆแข็งทื่อในท่ากลางการวิ่งตากระจกมองออกไปในความมืดฉันพยายามหันหลังเดินไปต่อแต่มันเหมือนถูกดึงดูดให้มองไปที่เครื่องเล่นม้าหมุนฉันรู้สึกอยากที่จะมองมันตรงๆก้าวเข้าไปใกล้เสียงกระหึ่มเริ่มดังขึ้นจนชัดเจนอากาศรอบๆรู้สึกหนักขึ้นกดลงมาบนตัวฉันทัศนียภาพเบลอไปและโลกดูเหมือนจะเอียงเล็กน้อยที่ก้าวเข้าใกล้เครื่องเล่นม้าหมุนยิ่งถูกดึงดูดไปจนไม่อาจห้ามได้โทรศัพท์ของฉันสั่นในกระเป๋าขัดจังหวะมนต์สะกดฉันสะดุ้งถอนตัวกลับมาและหันหลังไปอย่างรวดเร็วหัวใจเต้นรัวฉันเดินอย่างเร็วไปอีกฝั่งของสวนสนุกบังคับตัวเองไม่ให้มองเครื่องเล่นม้าหมุนแม้เสียงกระหึ่มจะค่อยๆหายไปกลายเป็นความเงียบฉันไม่กล้ามองย้อนกลับไปโทรศัพท์ของฉันสั่นอีกครั้งเป็นข้อความจากเดวิดสันผู้จัดการสวนสนุกเขียนว่าทำตามกฎแค่นั้นเองแค่3 คำฉันยัดโทรศัพท์กลับเข้าไปในกระเป๋ากางเกงมือของฉันสั่นเล็กน้อยและเดินต่อไปในรอบสวนสนุกโดยที่สายตาฉัน
จับจ้องไปข้างหน้าอย่างแน่วแน่ หลังจากตี 2ได้ไม่นานฉันเดินผ่านบ้านผีสิงทางเข้าของมันเงียบสงัดใบหน้าการ์ตูนที่ทาสีอยู่เหนือประตูบิดเบี้ยวไปในรอยยิ้มที่ตอนนี้ดูน่าขนลุกในความมืดประตูมีเสียงแอดจากลมที่พัดมามันเปิดออกเพียงเล็กน้อยราวกับเชิญชวนให้ฉันเข้าไปข้างในฉันรู้สึกอยากเข้าไปอย่างประหลาดอยากเดินผ่านห้องที่สว่างมัวและดูว่าอะไรอยู่ที่ปลายทางแต่กดดังก้องในหัวห้ามเข้าไปในบ้านผีสิงคนเดียวฉันสะดุ้งกลับหันหลังออกไปบังคับตัวเองให้เดินไปที่ทางหลักเสียงฝีเท้าดังสะท้อนในความเงียบทุกย่างก้าวรู้สึกหนักขึ้นเหมือนกับว่าพื้นดินกำลังดึงฉันลงไปฉันเหลือบมองไปข้างหลังคิดว่าจะเห็นใครยืนอยู่ที่ทางเข้ากำลังมองดูฉันจากไปแต่กลับไม่มีอะไรเลยมีแต่ทางเข้าของบ้านผีสิงที่เปิดกว้างรอยยิ้มบิดเบี้ยวนั่นดูเหมือนจะกำลังเย้ยเย้ยฉันเวลาใกล้จะถึงตี 3ฉันกลับมาที่ทางเข้าพอฉันกำลังจะนั่งลงในเก้าอี้ของตัวเองเสียงเบาๆก็ลอยมาตามอากาศเสียงดนตรีคานิวาลจากที่กลไกฉันหยิบกระดาษในกระเป๋าออกมาคลี่มันออกด้วยมือที่สั่นเทากฎข้อที่ 2ถ้าคุณได้ยินเสียงดนตรีคานิวาลให้เดินตามเสียงนั้นไปที่ทางเข้าและรอจนกว่ามันจะหยุดฉันพยายามตั้งสติเพื่อทำตามคำแนะนำวิ่งไปที่ทางเข้าแม้ว่าเสียงดนตรีจะดังกว่าเดิมด้วยท่วงทำนองที่น่าสะพรึงกลัวฉันเหลือบมองไปรอบๆเสียงดนตรียังคงเล่นวนไปมาในอากาศโทรศัพท์ของฉันสั่นอีกครั้งฉันเหลือบมองลงไปคาดหวังว่าจะมีข้อความใหม่จากเดวิสันแต่หน้าจอว่างเปล่าและเมื่อฉันเงยหน้าขึ้นเสียงดนตรีก็หยุดลงเหลือบมองไปรอบๆสายตาผ่านไปที่รถเครื่องที่มืดสนิทซุ้มร้านที่ว่างเปล่าแถวของรูปปั้นตัวตลกที่ยืนอยู่ในท่าทางร่าเริงไม่ขยับตัวเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกเหมือนกับสวนสนุกแห่งนี้มีชีวิตมันรู้ตัวว่าฉันอยู่ที่นี่และกำลังเฝ้ามองฉันจากทุกมุมทุกเงามืดทันใดนั้นฉันเห็นการเคลื่อนไหวจากหางตาฉันหันไปทันทีหัวใจเต้นรัวแต่ไม่เห็นอะไรเงามืดที่ดูเหมือนจะขยับตัวเปลี่ยนเป็นรูปร่างแปลกๆที่หายไปทันทีที่ฉันพยายามมองเข้าไปใกล้ฉันสูดหายใจลึกๆบอกตัวเองว่ามันก็แค่ความมืดที่เล่นตลกกับฉันแต่ความรู้สึกไม่สบายใจยิ่งรุนแรงขึ้นความกลัวเริ่มกระจายตัวในท้องของฉันใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังเดินเข้ามาหาฉันเสียงฝีเท้าดังสะท้อนในความเงียบฉันจับไฟฉายแน่นแสงจากไฟฉายสั่นเล็กน้อยขณะที่ฉันชี้มันไปตามเสียงนั้นแต่เสียงฝีเท้าหยุดลงและความมืดก็กลืนกินสิ่งที่เคยอยู่ตรงนั้นไปเหลือบมองกลับไปที่ทางเข้าด้วยความรู้สึกกระวนกระวายอยากจะออกไปจากที่นี่หนีจากสวนสนุกนี้แต่การทำงานของฉันยังไม่เสร็จสิ้นและฉันรู้ดีว่าฉันไม่สามารถออกไปจนกว่าจะถึงเช้าฉันพยายามทำให้ตัวเองสงบลงแล้วก็เดินต่อไปฝืนใจไม่สนใจเงามืดที่ดูเหมือนจะเข้าใกล้ฉันเรื่อยๆในขณะที่เดินไปฉันรู้สิ่งหนึ่งอย่างแน่นอนฉันไม่ได้อยู่คนเดียวที่ฉันเดินต่อไปตามรอบตรวจงานความรู้สึกแปลกประหลาดก็เริ่มก่อตัวขึ้นในตัวฉันเมื่อฉันเดินใกล้ถึงม้าหมุนและก่อนที่ฉันจะรู้ตัวฉันก็ยืนอยู่ห่างออกไปแค่ไม่กี่ฟุตถูกดึงดูดด้วยแรงบางอย่างที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้ม้าหมุนยืนนิ่งอยู่ดวงตากระจกของมันจ้องมาที่ฉันกลืนน้ำลายลงคอยังคงจำกฎข้อแรกได้ห้ามมองที่ม้าหมุนโดยตรงระหว่างตี 1 ถึงตี 3แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วและฉันหันไปเห็นม้าหมุนเริ่มเคลื่อนไหวเสียงของเกียร์ดังขึ้นในอากาศตามด้วยเสียงเหล็กที่ดังขึ้นช้าๆฉันพยายามจะหันไปมองที่อื่นแต่สายตาของฉันกลับถูกล็อกไว้ที่ม้าหมุนติดอยู่กับการเคลื่อนไหวขึ้นลงอย่างมีจังหวะของม้าหัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้น
และฉันรู้สึกถึงความกลัวที่เริ่มลุกลามเข้ามา เข้าใจว่าฉันกำลังเห็นสิ่งที่ห้ามดู สิ่งที่ฉันไม่ควรเห็น ฉันอยากจะหันหลังและวิ่งหนีจากแรงดึงดูดของม้าหมุน แต่เท้าของฉันกลับรู้สึกเหมือนติดอยู่กับพื้นในนั้นฉันเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวระหว่างม้าหมุน ฉันกระพริบตา บอกกับตัวเองว่านี่คงเป็นแค่ความผิดปกติของแสง แต่ร่างนั้นยังคงอยู่เคลื่อนไหวไปตามจังหวะเดียวกับม้า มันกำลังมองมาที่ฉัน ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น เคลื่อนที่ผ่านม้าอย่างง่ายดายราวกับไม่มีเหตุผล ฉันเห็นใบหน้าแวบหนึ่ง รอยยิ้มที่ซีดเซียว มีรอยแดงบริเวณริมฝีปาก ลักษณะใบหน้าผิดเพี้ยนไปรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ตัวตลก ฉันนึกถึงกฎข้อสุดท้าย หากมีคนที่แต่งตัวเป็นตัวตลกโบกมือให้คุณ ให้หันหลังและเดินจากไป แต่ฉันขยับไม่ได้ ตัวตลกก้าวมาข้างหน้า ยกมือขึ้นโบกอย่างช้าๆ รอยยิ้มของมันกว้างขึ้นขยายไปทั่วใบหน้าของมันอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันก้าวถอยหลังหัวใจเต้นรัว แต่ตัวตลกยังคงเดินเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แท่นหมุนเร็วขึ้น ม้ากระดิกตัวขึ้นลงเร็วขึ้น ดวงตาของพวกมันเปล่งประกายในแสงที่ริบหรี่ เพลงดังขึ้น ฉันจมลงไปในเสียงเหล่านั้น จนไม่มีที่ว่างให้คิด หยุด ฉันกระซิบเสียงเบาแทบไม่ได้ยินเสียงของฉัน ถูกกลืนหายไปในทำนองที่ไม่หยุด โปรด หยุดเถอะ ตัวตลกหยุดชั่วคราว ดวงตาของมันจ้องมาที่ของฉัน และในช่วงเวลาสั้นๆ ฉันคิดว่ามันจะฟังและหยุดไปจริงๆ แต่แล้วมันก็ขยับตัวอีกครั้ง การเคลื่อนไหวของมันกระตุกไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนหุ่นเชิดที่ถูกดึงด้วยสายที่มองไม่เห็น ตอนนี้มันใกล้เข้ามาแล้ว ห่างจากฉันแค่ไม่กี่ฟุต มือของมันยังคงยกขึ้นในท่าทางโบกยอกเย้ย รอยยิ้มที่ทาสีของมันบิดเบี้ยว กลายเป็นการยิ้มที่ดูน่ากลัว ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันพูดเสียงเบา คุณต้องการอะไร ตัวตลกก้มศีรษะลงเหมือนกำลังคิดคำถามของฉัน คุณทำผิดกฎ คำพูดนั้นทำให้ความเย็นไหลเย็นไปตามกระดูกสันหลังของฉัน และฉันถอยหลังอีกก้าว ตัวตลกยังคงจ้องมาที่ฉันไม่กระพริบ ฉันหันหลังแล้ววิ่งหนี เสียงดนตรีไล่ตามฉัน ก้องอยู่ในสวนสนุกที่ว่างเปล่า ฝีเท้าของฉันดังกระทบกับพื้น ขณะที่วิ่งไปที่ทางเข้า ฉันเหลือบมองกลับไปแค่ชั่วครู่ และเห็นตัวตลกยืนอยู่ที่ขอบม้าหมุน แต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหน เสียงดนตรีก็ยังดังตามมา ทางออกอยู่ข้างหน้าแล้ว ประตูใหญ่ตั้งตระหง่านเหมือนเงามืด ท่ามกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน ฉันวิ่งเร็วขึ้น เมื่อฉันไปถึงประตูเสียงดนตรีก็หยุดลง ความเงียบที่จู่ๆเข้ามาแทนที่ เติมเต็มช่องว่างของเสียงดนตรีที่เคยดัง พยายามสูดลมหายใจให้เต็มปอด พื้นที่ในสวนสนุกยังคงเงียบสงัด เครื่องเล่นหยุดนิ่งกลางอากาศ ฉันก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวแล้วก็อีกก้าวสายตาของฉันยังจดจ่อกับประตูทางออก แต่ในขณะที่ฉันใกล้จะถึง สายตาของฉันเหลือบไปเห็นการเคลื่อนไหว ฉันหันหลังไปทันที หัวใจแทบหยุดเต้น และเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ห่างจากฉันแค่ไม่กี่ก้าว มันอยู่ในเงามืด ร่างนั้นคือตัวตลก มันเดินเข้ามาใกล้ ฉันหันหลังและวิ่งต่อไป สวนสนุกเหมือนบิดเบี้ยวไป ทางเดินยาวขึ้น ฉันวิ่งผ่านม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์ บ้านผีสิง แต่ละที่เหมือนเฝ้ามองฉันด้วยดวงตาที่เย็นชา เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้น ฉันหันกลับไป สายตาของฉันมองผ่านความมืด แต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่น มีเพียงสวนสนุกที่ว่างเปล่า ทีที่ฉันมาถึงประตูทางออก มือหนึ่งก็คว้าที่ไหล่ของฉัน ดึงฉันกลับไป ฉันหันกลับไป หัวใจเต้นรัว และพบว่าตัวเองยืนตรงหน้าตัวตลก รอยยิ้มที่ทาสีของมันยืดออกกว้างจนไม่น่าเชื่อ ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยแสงเย็นชาและไร้ความรู้สึก คุณทำผิดกฎ กรีดร้อง ถอยตัวออกห่างและสะดุดผ่านประตู ฉันวิ่งต่อไปไม่หยุดจนกว่าจะห่างจากสวนสนุก เสียงดนตรีและเสียงหัวเราะค่อยๆเลือนหายไป ฉันไม่หันกลับไปมอง ไม่กล้าทำเช่นนั้น
ภาพรอยยิ้มของตัวตลกมันยังติดอยู่ในหัวสมองประตูสวนสนุกปิดลงข้างหลังฉันวิ่งต่อไปจนแสงของสวนสนุกเลือนหายจากระยะสายตาหายใจเหนื่อยหอบภาพจากคืนที่ผ่านมาเหมือนมีอะไรบางอย่างตามฉันมายังคงอยู่ฉันมาถึงอพาร์ตเมนต์แล้วค่ำคืนเริ่มจางหายไปแสงสีเทาอ่อนแตกขอบฟ้าฉันรีบเข้าไปในห้องราวกับว่าห้องนี้จะสามารถปกป้องฉันจากสิ่งที่ค้างคาในสวนสนุกได้ฉันอยากเชื่อว่าทุกอย่างจบแล้วว่าฉันทิ้งความสยองขวัญไว้ข้างหลังเช้าวันถัดมาฉันโทรหาสำนักงานหลักของสวนสนุกหวังว่าจะติดต่อกับเดวิดสันเพื่อบอกเขาว่าฉันไม่สามารถกลับไปทำงานได้อีกแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่รับสายเสียงของเธอแหบแห้งและห่างเหินเธอบอกฉันว่าไม่มีใครชื่อเดวิดสันทำงานที่นั่นฉันยืนยันว่าเขาคือผู้จัดการและเขาคือคนที่จ้างฉันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่เธอก็พูดซ้ำคำเดิมไม่มีเดวิดสันฉันวางสายลงรู้สึกเจ็บแปลบในอกเดวิดสันกฎต่างๆทุกอย่างรู้สึกเหมือนฝันความทรงจำที่เลื่อนลอยฉันค้นหากระดาษที่เขียนกฎไว้ที่ฉันพกติดตัวมาตลอดคืนแต่กระเป๋าของฉันว่างเปล่ากระดาษนั้นหายไปราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่เลยเวลาผ่านไปอย่างช้าๆฉันนอนไม่หลับความทรงจำจากคืนนั้นคอยตามหลอกหลอนทุกวันในตอนกลางคืนฉันจะได้ยินเสียงเพลงจากงานรื่นเริงลอยมาจากที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีที่มาและแล้วคืนหนึ่งฉันได้ยินมันเสียงเคาะที่เบาและเป็นจังหวะฉันหยุดนิ่งเสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆเสียงเคาะนั้นมันอยู่ตรงข้างนอกหน้าต่างฉันหันไปมองหน้าต่างซึ่งเป็นกระจกมันสะท้อนภาพของฉันในรูปแบบที่บิดเบี้ยวใบหน้าของตัวเองที่จ้องกลับมาที่ฉันตาเบิกกว้างและซีดเซียวแต่แล้วในกระจกนั้นภาพของบางอย่างก็ปรากฏขึ้นยืนอยู่ข้างหลังฉันใบหน้าทาด้วยรอยยิ้มกว้างมือข้างหนึ่งยกขึ้นโบกมือ